ใครที่อยากเริ่มต้นกับนาฬิกา Rolex ต้องดูคลิปนี้ครับสวัสดีครับผมนิดจากรายการทำให้ชินมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับพอพูดถึงนาฬิกา Rolex แน่นอนมันคือพรีเมียมนาฬิกา Luxury นาฬิกาแพงเนาะมันเลยกลายเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งนะครับมันไม่ใช่แค่เครื่องบอกเวลาแหละอันนี้ก็พูดตรงๆเนาะคือนาฬิกาบอกว่าถ้าเกิดแบบ500 บาทมันก็เกินการเป็นเครื่องบอกเวลาไปแล้วแหละมันไม่ใช่แค่เครื่องมือละมันเป็นสัญลักษณ์สเตตัสมันเป็นความสำเร็จมันเป็นอะไรหลายๆอย่างนะครับคือเราก็อยู่ในโลกของทุนนิยมมันก็ห้ามไม่ได้ที่จะคิดไปในมุมนี้ทั้งที่จริงๆลึกๆเราก็รู้แหละโอ้ยมันก็เป็นแค่ของนอกกายอะไรเงี้ยแต่ในเมื่อเราอยู่ในสังคมอยู่ถ้ามันไม่ได้ทำให้เรามีชีวิตที่ลำบากไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินอะไรมากมายหรือว่าไม่ได้ทำให้ล่มจมหรือไปเบียดเบียนใครเนี่ยผมถือว่าการซื้อของที่เราสามารถที่จะซื้อได้โดยที่ไม่ได้เดือดร้อนเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้โลกนี้มันพัฒนาขึ้นด้วยเหมือนกันนะคราวนี้กลับมาที่ในการ Rolex แน่นอนมันเป็นแบรนด์ที่ Luxury อยู่แล้วนะครับแล้วก็พอพูดถึง Rolex ทุกคนก็จะนึกถึงราคาแบบหลายๆแสนบาทหรือว่าราคาเป็นล้านนะครับและมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าในรุ่นที่หายากๆอย่าง Daytona เนี่ยมันก็ล้านกว่าบาทแล้วนะครับยังไม่รวมรุ่นที่เป็นทองคำรุ่นที่เป็นแพลทินัมรุ่นที่เป็นลิมิเต็ดหายากๆอะไรเงี้ยก็จะแพงขึ้นไปอีกแต่อย่างน้อยเวลาเราพูดถึงในการ Rolex เลยทุกคนจะนึกถึงราคาประมาณระดับ 300,000 กว่าบาทขึ้นไปคราวนี้สำหรับคนที่อยากเริ่มต้นกับนาฬิกา Rolex แต่ไม่ได้อยากใช้เงินขนาดนั้นบางคนเขามีเงินนะไม่ใช่บอกว่าทุกคนจะไม่ได้มีงบที่จะซื้อนะแต่ว่าเขาไม่อยากจะใช้เงินหลายๆแสนหรือหลายๆล้านกับนาฬิกาแต่เขาก็ยังชื่นชมแบรนด์ที่มีคุณภาพจริงๆต้องบอกก่อนนะว่าอย่าง Rolex เนี่ยหรือว่าแบรนด์ดังๆของโลกเนี้ยมันไม่ได้เกิดมาแล้วแบรนด์เขาดังขึ้นมาเลยหรือเขาเกิดจากความดังของแบรนด์อย่างเดียวคุณภาพไม่ได้จริงๆแล้วทุกๆแบรนด์เนี่ยก็เกิดจากคุณภาพทั้งนั้นดังนั้นการที่เราจะเป็นเจ้าของ Rolex สักเรือนนึงเนี่ยมันก็เลยต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะเนาะเพื่อให้คุ้มกับคุณภาพที่เขาทำมาได้แล้วก็แบรนดิ้งของเขานะครับแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราไม่อยากใช้เงินหลายๆแสนเพื่อที่จะซื้อนาฬิกา Rolex เราก็ต้องมองหาของที่เป็นมือสองแต่มือสองหลายๆเรือนบางเรือนแพงกว่าของใหม่ด้วยซ้ำถ้ามันเป็นวินเทจมากๆนะอย่างพวก Submariner เก่าๆหรือว่า Daytona นะครับอย่างเพื่อนๆที่ชอบนาฬิกาคงรู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นนาฬิกาเก่าไม่จำเป็นที่มันจะต้องถูกกว่านาฬิกาใหม่เสมอไปนะครับอันนี้ข้อที่1แล้วแบบนี้จะทำยังไงนาฬิกาใหม่ก็แพงนาฬิกาเก่าก็แพงเราต้องรู้ว่าเราจะเลือกซื้อรุ่นไหนนะครับวันนี้รุ่นที่ผมแนะนำเนี่ยมันจะเป็น Rolex ในกลุ่มที่ราคาไม่ถึง 100,000 บาทก็คือราคายังเป็นหลักหมื่นอยู่นะครับประมาณ 80,000 กว่าบาทนะครับ Rolex รุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่า Oyster Date Reference 6694นะครับซึ่งก็คือเรือนนี้ทำไมผมถึงเอาเรือนนี้มาแนะนำเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาชมกันครับข้อที่1เลยนะนี่คือ Rolex เท่านั้นเลยเพราะมันคือ Rolex นะครับมันคือ Rolex คือคำว่ามันคือ Rolex เนี่ยมันอธิบายยาวนะแต่มันพูดได้ตัวมันเองด้วยเรื่องแบรนด์ด้วยเรื่อง history ด้วยเรื่อง status หลายๆอย่างที่มันอยู่ในแบรนด์คำว่า Rolex นะครับที่เราปฏิเสธไม่ได้เนาะอันที่2คุณภาพ Rolex เรือนนี้คุณภาพก็ไม่ได้แตกต่างจาก Rolex รุ่นใหม่ๆมากนักนะครับอันที่3ความคลาสสิกความสวยงามหรือว่าเอสเตติกของนาฬิกานะครับแล้วอันที่4แต่จริงๆแล้วมันเป็นสำคัญที่สุดนะก็คือเรื่องราคาแล้วก็มูลค่าของเขาโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวนาฬิกากันนะครับ6694เนี่ยเบสิกก่อนเนาะคือนาฬิกาที่เป็นเส้นผ่าศูนย์กลาง34มิลนะครับเป็น Oyster Case Oyster Case ก็คือหน้าตาอย่างเงี้ยมันจะเหมือนกันหลายๆรุ่นมากอย่าง Datejust ก็เป็น Oyster Case แบบนี้เหมือนกันทุกวันนี้นะครับที่เป็นนาฬิกา Rolex Oyster Perpetual ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นหน้าสีนะที่เรียกว่า OP หรือที่เรียกว่า Oyster Perpetual Datejust ก็เป็นเคสทรงนี้เหมือนกันที่เขาเรียกว่าทรง Oyster นะครับตัวเรือนนะครับก็จะมีความบางเหมือนนาฬิกายุคปัจจุบันนี่แหละแต่ว่าสิ่งที่ดูหนาขึ้นมาหน่อยเนี่ยจะเป็นตัวคริสตัลนะครับด้วยความที่ในยุคนั้นเนี่ยเดี๋ยวลืมบอกจริงๆนาฬิกา694เนี่ยอยู่ประมาณ1970ถึง1980นะครับซึ่งก็ประมาณสัก 40-50 ปีแล้วก็ไม่ธรรมดานะบางเรือนคือแก่กว่าตัวเราเองด้วยซ้ำนะครับตัวเรือนนี้ก็เป็นขัดเงานะครับด้านข้างนะครับแล้วก็ตัวด้านบนก็จะเป็นขัดด้านซึ่งทุกวันนี้นะครับ Oyster Perpetual หรือว่า
ตัว Datejust ก็ยังใช้วิธีนี้อยู่เพื่อให้เกิดมิติของนาฬิกานะครับตัวคริสตัลเนี่ยที่มันนูนขึ้นมาเนี่ยเพราะเป็นอะคริลิกนะยังไม่ใช่ซัฟไฟร์นะครับแต่ก็อย่างที่เล่าให้ฟังหลายๆคลิปแล้วก็มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเอาข้อเสียก่อนละกันข้อเสียก็คือมันไม่ทนเหมือนซัฟไฟร์มันไม่ได้ทนรอยขีดข่วนแล้วมันก็ไม่ได้ใส่ปิ้งเหมือนซัฟไฟร์แต่ข้อดีก็คือว่าอันแรกเลยที่ผมชอบนะมันให้ความรู้สึกแบบนาฬิกาเก่าอ่ะมันให้ความรู้สึกของเก่าซึ่งซัฟไฟร์ให้ไม่ได้ซัฟไฟร์มันจะใส่ปิ้งซะจนแบบมันไม่ได้รู้สึกแบบนวลๆเหมือนอะคริลิกอันที่สองก็คือว่าขัดได้คือถ้ามันเป็นรอยขนแมวรอยบางๆเวลาเราใช้ไปหลายๆปีเนี่ยเอาไปเข้าร้านขัดแป๊บเดียวก็ออกมาใส่ปิ้งละหรือบางคนถ้ามันเป็นรอยน้อยๆนะเอายาสีฟันวนเอาผ้าวนก็ช่วยได้แล้วนะครับหรือว่าใช้น้ำยาขัดต่างๆเองก็ทำได้แล้วก็ถ้ามันแตกจำเป็นต้องเปลี่ยนค่าตัวก็แค่หลักพันไม่ได้แพงมากนะครับสำหรับตัวกระจกนะครับตัวนี้เป็นขอบเบเซลแบบเรียบนะครับแล้วก็มากับสายหนัง6694เนี่ยสำหรับผมนะผมว่ามันเป็นนาฬิกาที่เรียบง่ายมากและไอ้ความเรียบง่ายของมันนี่แหละมันก็เลยทำให้มันคลาสสิกตลอดกาลเพื่อนๆดูที่หน้าปัดนะอย่างเรือนนี้เป็น Sunburst Silver มันก็เลยจะมีเอฟเฟกต์ของหน้าปัดมีความเงานิดหนึ่งนะครับแล้วก็ชุดเข็มแล้วก็ตัวหลักชั่วโมงก็จะเป็นสีเงินเหมือนกันเพราะฉะนั้นทำให้เรือนนี้มันดูแบบเรียบแล้วก็โมโนโครมเมติกมากๆนะครับดูมินิมอลมากนะครับพอไปหน้าปัดสีเงินเนี่ยเอาจริงๆแล้วมันใส่กับสายได้แบบเยอะมากนะใส่ได้ทุกสีอะเอางี้ดีกว่าคือจะใส่สายสีเขียวสีแดงสีน้ำเงินอะไรยังได้เลยสำหรับใครที่อยากจะแบบสนุกกับการเปลี่ยนสายนะแล้วก็ตรงบริเวณ3นาฬิกาเนี่ยก็จะมีวันที่แล้วก็มีตัวไซคลอปหรือว่าแว่นขยายซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Rolex อยู่เช่นกันนะครับเรือนนี้ที่เรียกว่า Oyster Date ก็เพราะว่าเนี่ยนะครับก็มีเดทที่เปลี่ยนได้กลไกเรือนนี้เป็นไขลานนะครับนั่นแปลว่าเราจะต้องไขลานก่อนใช้งานนะครับซึ่งมันก็จะมีปัญหาอยู่บ้างนะครับในกรณีที่แบบเราต้องมาทุกวันตอนเช้าที่จะต้องมาขึ้นลานแต่จริงๆแล้วเนี่ยในการใช้ชีวิตจริงเนาะคือจาก0ถึงแม็กซ์เนี่ยลานเนี่ยมันจะประมาณสัก40รอบคือถ้าเราไม่ได้ใส่มันนานๆเลยจนลานมันกลายเป็น0เนี่ยก็หมุน40รอบแต่ถ้าเราใส่ทุกวันเนี่ยแต่ละวันตอนเช้าเนี่ยเราแค่คลายเม็ดมะยมออกมานะครับแล้วก็หมุนท็อปอัพมันแค่10-20รอบเนี่ยแล้วเราก็ขันเม็ดมะยมกลับเข้าไปก็อยู่ได้ทั้งวันแล้วเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถามว่ามันเป็นความลำบากจริงๆไหมในการไขลานเนี่ยมันอาจจะลำบากขึ้นแต่ว่ามันไม่เกิน1นาทีอะที่เราจะเสียเวลาไปกับมันแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แบบใจร้อนหงุดหงิดทุกอย่างต้องเร็วต้องเป๊ะอยากจะหยิบออกมาแล้วไปได้เลยไม่ต้องมามีพิถีพิถันในการเลือกอันนี้ไม่เหมาะแน่ๆแต่สำหรับใครที่แบบยังมีความละเมียดละไมอยู่ยังดื่มกาแฟตอนเช้ายังแบบก็เลือกเสื้อผ้าในการใส่ไม่ต้องรีบไปทำงานขนาดนั้นผมว่าไม่ได้เป็นปัญหากับคุณแน่ๆนะครับคราวนี้เรามาดู6694อีกเรือนหนึ่งนะครับเรือนนี้จะต่างกันไปอีกนิดหนึ่งนะเรือนนี้หน้าปัดเป็นสีเงิน Sunburst ก็จริงแต่ว่าสีจะออกครีมมากกว่าเรือนเมื่อกี้นะครับแล้วก็มันเข้ากับหลักชั่วโมงแล้วก็ชุดเข็มที่เป็นสีทองนะมันก็เลยทำให้ทั้งเรือนเนี่ยมันดูนวลขึ้นดูวินเทจมากขึ้นจริงๆอันนี้มันเป็นเสน่ห์หนึ่งของในการวินเทจนะถึงแม้มันจะเป็นหน้าปัดสีเดียวกันตอนออกจากโรงงานนะครับ Sunburst Silver เนี่ยแต่ว่าการเวลาเนี่ยมันก็ทำให้เอจจิ้งแต่ละเรือนเนี่ยมันเอจจิ้งสวยงามต่างกันไปซึ่งมีอะไรสวยกว่ากันไหมผมว่าไม่มันอยู่ที่ความชอบมากกว่าผมเปรียบเทียบให้ชัดๆหน้าปัดมันคนละเงินกันคราวนี้มันอยู่ที่ชอบว่าเราชอบโทนไหนถ้าเราชอบเรียบๆมินิมอลเลยเรือนนี้น่าจะเหมาะกว่าแต่ถ้าเกิดเราชอบอะไรที่มันดูอุ่นๆดูวินเทจเรือนนี้ก็จะใช่นะครับเช่นกันพอมันเป็นหน้าปัดสีนี้มันก็จะใส่สายได้ค่อนข้างเยอะแต่ว่าถ้าถามผมนะด้วยความที่หน้าปัดสีมันเฟดออกมาเป็นสีครีมนะครับแล้วก็หลักชั่วโมงสีทองเนี่ยมันจะเข้ากันดีมากเลยกับสายหนังที่เป็นสีดำหรือว่าสีน้ำตาลหรือว่าโทนน้ำตาลทั้งหมดเข้ากันได้สวยเลยแล้วก็จะดูคลาสสิกมากๆนะครับเรือนที่3ซึ่งผมว่าน่าจะถูกใจหลายคนก็คือเป็นหน้าปัดสีดำสำหรับในการวินเทจเนี่ยหน้าปัดดำจะเป็นสีที่หายากที่สุดสีหนึ่งนะครับหน้าปัดสีเข้มๆยกตัวอย่างอย่างดำน้ำเงินสีเทาเนี่ยจะเป็น3สีที่หายากเหตุผลแรกเนี่ยเพราะว่าณตอนที่เขาขายเนี่ยมันก็ขายน้อยอยู่แล้วคือนาฬิกาหน้าปัดที่ขายเยอะก็คือสีเงินสีทองอะไรเงี้ยก็คือมันอยู่ที่ว่าในยุคนั้นน่ะหน้าปัดสีอะไรที่ออกเยอะเพราะฉะนั้นปริมาณในตลาดที่ขายออกมาเนี่ยมันน้อยอยู่แล้วประการที่2เทคโนโลยีสีสมัยนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้ทันสมัยเหมือนปัจจุบันเพราะฉะนั้นหน้าปัดที่เสียง่ายเนี่ยก็จะเป็นสีเข้มๆพวกนี้แหละครับสีดำสีน้ำเงินสีเทาเนี่ยจะเป็นสีที่เสียก่อน
หรือว่าถ้าเสียก็จะเห็นภาพเห็นอะไรชัดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยยิ่งทำให้นาฬิกาหน้าปัดดำหน้าปัดน้ำเงินหน้าปัดเทาที่สมบูรณ์เนี่ยยิ่งน้อยลงเข้าไปอีกแล้วมันก็เป็นเรื่องปกติพอมันมีน้อยมันหายากมันก็เลยแพงกว่านี่คือเป็นสาเหตุที่ทำไมแม้จะเป็น6694รุ่นเดียวกันแต่ทำไมราคามันถึงต่างกันบางทีต่างกัน 20-30% ก็คือเหตุผลนี้แหละครับเรือนนี้เป็นหน้าปัดดำที่เจ๋งนะของเรือนนี้นะคือเป็นดำด้านนะครับแต่ความเท่ของเขาเนี่ยก็คือว่าตัวชุดเข็มหลักชั่วโมงแล้วก็ตัวปรินติ้งเนี่ยเป็นสีทองนะครับความรู้สึกมันต่างเลยนะมันจะมี6694หน้าปัดดำแต่ปรินติ้งและชุดเข็มเป็นสีเงินก็มีนะครับแต่นั้นมันจะดูแบบดูร่วมสมัยกว่านี้ดูโมเดิร์นขึ้นมาแต่เนี้ยคือมันดูเป็นของเก่าเลยแหละดำทองเนี่ยมันเป็นผมว่ามันเป็นคู่สีที่มันเข้ากันอยู่แล้วแต่มันคู่สีที่เข้ากันแบบคลาสสิกแล้วก็เรือนนี้แน่นอนพอหน้าปัดสีดำพอมันเข้ากับสายหนังสีดำมันก็จะดูแบบเรียบแล้วก็ดูคลาสสิกมากๆนะครับคราวนี้ก็จะมีหลายคนที่รู้สึกว่าสายหนังมันดูแลยากบางคนเหงื่อเยอะก็จะรู้สึกเหม็นอะไรเงี้ยมันมีสายเหล็กไหมต้องบอกตรงว่า6694เนี่ยออริจินอลแล้วเนี่ยเป็นสายเหล็กนะครับแต่สายเหล็กเนี่ยด้วยความที่อายุอานามมัน 4-50 ปีเนาะมันก็มียืดมันก็มีย้วยมันก็มีเสียมันก็มีคนที่เขาทิ้งไปเพราะฉะนั้นมันก็เลยเจอค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับนี่คือตัวอย่างของ6694ที่มาพร้อมสายเดิมนะครับสายเดิมก็จะเป็นสายที่เรียกว่าเป็นสายออยสเตอร์นะครับก็คือเป็นลักษณะก็คือเป็น3ข้อนะครับเป็นแนวกึ่งสปอร์ตหน่อยแต่เรือนนี้พอถ้าเราตั้งใจดูดีๆเนี่ยจะเห็นเลยว่าด้านข้างเนี่ยมันเป็นที่เขาเรียกเป็นสายพับนะครับจะมีรอยพับอยู่ด้านข้างมันจะไม่เหมือนยุคปัจจุบันนะที่เป็นสายที่เป็นเหล็กโซลิดตันเลยอันเนี้ยเขาจะเรียกว่าเป็น folded bracelet ก็คือเป็นสายแบบพับคาแรคเตอร์ที่แตกต่างเลยคือเบามากมันไม่ได้ตันสายมันไม่ได้เป็นสายตันโซลิดใช่ไหมฮะมันเป็นสายเหล็กที่เอาพับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนื้อมันจะเบามากแล้วมันก็จะมีเสียงเงี้ยเวลาใส่ซึ่งถ้าใครที่ไม่ชอบอะไรที่แบบดูแข็งแรงหลายคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูบอบบางมันจะเจ๊งง่ายไหมมันจะขาดไหมเวลาใส่อยู่บนข้อมืออะไรเงี้ยมันดูบอบบางจังเลยอะไรเงี้ยหรือบางคนอาจจะไม่ชอบเสียงเขาแข็งเงี้ยแต่ถ้าใครที่ชอบอะไรที่มันวินเทจอันนี้มันเป็นอีกเสน่ห์อันหนึ่งของมันนะมันเหมือนเราขับรถวินเทจเก่าๆเงี้ยมันไม่มีทางที่มันจะแบบเงียบเรียบเนียนอะไรเงี้ยไม่มีทางมันจะมีเสียงดังก็แก๊กเสียงรุ่นมีเสียงยางมีเสียงลมเข้าอะไรเงี้ยบางคนถึงขนาดบอกว่ามันดังหมดเลยยกเว้นวิทยุก็มียกเว้นแตรอีกอย่างหนึ่งซึ่งกดแล้วไม่ดังอันเนี้ยมันเป็นประมาณนั้นเหมือนคือมันดังเขาแข็งเงี้ยแต่นั้นมันคือเสน่ห์ของมันอีกอย่างคือความเบานะครับเรือนนี้ก็เป็นเรือนที่เป็นหน้าปัด Sunburst Silver เหมือนกันนะ3เรือนนะที่เป็น Sunburst Silver เหมือนกันแต่ว่าความเฟดของมันคือสีมันต่างกันออกไปเลยนะครับแล้วเนี่ยเป็น Sunburst Silver แล้วก็หลักชั่วโมงเป็นสีเงินเหมือนกันแต่ว่าหน้าปัดเนี่ยดูเฟดเป็นสีออกทองละอันนี้เป็นสีแบบเหมือนเป็นแชมเปญนิดๆละดูเทียบกันนะครับเทียบกันเรือนนี้จะเห็นชัดเลยว่าแบบโอ้โหสีมันต่างกันค่อนข้างเยอะมากทั้งที่เป็น6694หน้าปัด Sunburst Silver แล้วก็หลักชั่วโมงและชุดเข็มเป็นสีเงินเหมือนกันนะครับแต่ว่าทุกอย่างต่างกันหมดเลยนะครับสิ่งที่ต่างอีกอย่างนึงก็คือว่าเพื่อนๆดูตรงหลักชั่วโมงบริเวณ9 นาฬิกาเขาจะเป็นหลักแบบเป็นดับเบิลขึ้นมานะครับถ้าเทียบกับเรือนนี้ก็จะเป็นขีดเดียวเนี่ยมันคือผมกำลังจะบอกว่าเสน่ห์ของนาฬิกาวินเทจโดยเฉพาะโรเล็กซ์เนี่ยมันค่อนข้างเยอะแม้จะเป็นหน้าปัดสีเดียวกันคือแทบจะเหมือนกันทุกอย่างแหละแต่พอมองมาจริงๆเนี่ยไม่เหมือนกันโอเคอย่างแรกคือสีที่มันเฟดแล้วก็มันเอจจิ้งต่างกันการใช้งานที่ต่างกันแล้วเนี่ยนี่ยังไม่รวมถึงดีเทลของพวกหลักชั่วโมงอะไรเงี้ยที่มันต่างกันอีกเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้การซื้อนาฬิกาวินเทจมันมีดีเทลมากมายที่ให้ดูนะครับตัวเรือนที่เป็นสายออยสเตอร์บานพับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับมันก็ได้ฟีลลิ่งอีกอย่างหนึ่งนะแล้วเรือนนี้ที่เจ๋งมากเรือนนี้นะสำหรับใครที่อยากจะสะสมเรือนนี้มีทั้งกล่องแล้วก็มีทั้งใบรับประกันเดิมด้วยซึ่งเจอยากนะเพราะมันเป็นนาฬิกาตั้งแต่ยุคประมาณ70 50 ปีแล้วใครที่ยังเก็บได้อยู่นี่เขาต้องตั้งใจเก็บนะเพราะผมเชื่อว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ค่อยเก็บกล่องเก็บใบเลยหรอกผมว่าเขาซื้อเหมือนซื้อของใช้เหมือนเราซื้อทีวีตู้เย็นเราก็ไม่เก็บกล่องกันอาจจะเก็บไว้สัก7 วันเผื่อมันต้องเคลมอะไรเงี้ยแต่หลังจากนั้นเราก็ทิ้งอะไรเงี้ยแล้วก็บางคนมันก็ผ่านมาหลายเจเนอเรชันแล้วบางคนอาจจะเป็นของปู่ให้มาที่หลานบางคนอาจจะเป็นพ่อให้มาที่ลูกเขาก็จำกันไม่ได้แล้วว่าไอ้กล่องเดิมมันอยู่ตรงไหนหรือว่าเก็บไว้ตรงไหนเพราะฉะนั้นการเจอกล่องใบของนาฬิกาวินเทจเนี่ยถือว่าเจอยากมากนะผมว่ามีไม่ถึง 10% เท่านั้นที่จะเจอใครชอบที่แบบอยากเก็บแบบออริจินอลเก็บครบเลยเก็บแบบจะเป็นแบบคอลเลกชันส่วนตัวหรือว่าจะส่งต่อให้ลูกให้หลานเนี่ย
เรือนที่มาพร้อมกล่องใบเนี่ยควรเก็บนะครับควรเก็บเมื่อกี้เราดูนาฬิกาไปแล้วนะครับคราวนี้ผมว่าคนทั่วไปหรือว่าเพื่อนๆหลายคนที่กำลังมองหานาฬิกาโรเล็กซ์เรือนแรกให้ตัวเองกำลังสงสัยว่าแบบอันที่หนึ่งเลยคือไขลานมันดีไหมมันจะทนไหมมันต้องออกมาไขลานทุกวันมันจะเป็นยังไงแล้วก็มันใช้งานจริงๆสะดวกไหมอันที่สองนะครับก็คือไซส์34มิลเองเหรอ34มิลนี่มันเป็นนาฬิกาผู้หญิงหรือเปล่าทำไมมันเล็กจังสมัยนี้อย่างซับมารีเนอร์40มิล41มิลเข้าไปแล้วอะไรเงี้ยคำตอบนะครับอันที่หนึ่งนาฬิกาไขลานทนไหมทนเพราะ4เรือนเนี่ยมันอยู่มา 4-50 ปีแล้วครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องความทนทานแน่นอนแต่ถามว่ามันมีการสึกหรอไหมมันทุกอย่างในโลกนี้เนาะมันมีการสึกหรอมันเป็นอนิจจังอยู่แล้วยังไงมันก็ต้องเสื่อมไปตามเวลาแต่ข้อดีของ Rolex ก็คือว่าซ่อมได้ซ่อมไม่ยากเพราะมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนแถมอะไหล่ที่อยู่ในตลาดเนี่ยมีค่อนข้างเยอะด้วยความที่ Rolex เองเนี่ยเขาใช้อย่างสมมติเขาใช้อะไหล่ร่วมกันหลายรุ่นว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นพาร์ทในตลาดของ Rolex ที่เป็นวินเทจเนี่ยมีเยอะมากไม่ว่าจะเป็นทั้งพาร์ทของเครื่องนะครับพาร์ทของตัวถังเข็มหน้าปัดอะไรพวกเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันซ่อมได้หมดบางคนผมเคยเจอนะทำตกน้ำหลายวันด้วยนะทำตกน้ำไปหลายวันแล้วก็โชคดีมากไปงมจนเจอขึ้นมาเนี่ยเดินไม่ได้แน่นอนอยู่ละทุกอย่างเละหมดก็เอาไปเซอร์วิสล้างเครื่องเปลี่ยนบางอย่างกลับมาใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนี่คือเหตุผลที่ทำไมนาฬิกาที่เป็นเมคานิคอลเนี่ยมันถึงราคาดีในตลาดมือสองกลับกันนะถ้าเรือนนั้นเป็นควอร์ตเนี่ยหรือนาฬิกาใส่ถ่านเนี่ยตกลงไปในน้ำกันนะคือเจ๊งเรียบร้อยก็ต้องเปลี่ยนตัวโมดูลของเครื่องนะครับตัวแผง IC แผงวงจรทั้งหลายถ้ามันเป็นในการรุ่นใหม่ก็ยังโชคดีเพราะมันมีอะไรให้เปลี่ยนใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมันเป็นควอร์ตรุ่นเก่าๆเนี่ยบางทีมันไม่มีให้เปลี่ยนแล้วครับก็จะเป็นของที่เสียไปเลยแล้วก็มีคุณค่าอีกเพราะฉะนั้นในการเมคานิคอลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไขลานก็ดีออโตเมติกก็ดีเนี่ยซ่อมได้หมดเพราะมันเป็นกลไกนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความทนเรื่องการดูแลรักษาไม่ต้องกังวลขนาดนั้นถามว่ามันเอาไปลุยเหมือนนาฬิกาสปอร์ตอย่างซับมารีเนอร์อย่างนี้ได้ไหมไม่ได้นะครับคือเอาไปลงน้ำก็ไม่ควรโดนน้ำฝนโดนล้างมือนิดหน่อยได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าอย่าไปลงไปจุ่มน้ำลงไปว่ายน้ำเงี้ยไม่ใช่นะครับหน้าปัดมันไม่ได้ทนแรงกระแทกเหมือนพวกซัฟไฟร์เพราะฉะนั้นถ้าเราไปโดนนู่นโดนนี่โดนประตูรถโดนประตูบ้านอะไรเงี้ยโดนขอบโต๊ะอะไรเงี้ยก็อาจจะมีรอยบ้างแต่ว่าถ้าเป็นรอยไม่หนักก็สามารถขัดออกได้และถ้ามันเป็นรอยหนักจนกระทั่งมันร้าวมันแตกเนี่ยก็เปลี่ยนในราคาหลักพันเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับผมนะผมว่ามันเป็นการดูแลรักษาที่ไม่ยากเลยแล้วก็ไม่ได้ใช้เงินเยอะเลยคำถามที่2 34มิลมันเล็กไปไหมคือถ้าเทียบกับนาฬิกาปัจจุบันเนี่ยเล็กถ้าเทียบกับมาตรฐานของนาฬิกาปัจจุบันนะเพราะนาฬิกาปัจจุบันมัน40ขึ้นทั้งนั้นนะครับแต่ถ้าเทียบกับมาตรฐานของ dress watch นาฬิกา dress watch เนี่ยปัจจุบันก็อยู่ที่36-37มิลเป็นมาตรฐานเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เล็กกว่ากันนิดเดียวแต่สำหรับผมนะในข้อมือผมเนี่ย 6.75 นิ้วเนี่ยผมรู้สึกว่าการใส่นาฬิกา34มิลเนี่ยผมไม่รู้สึกว่ามันเล็กเลยแต่มันเป็นไซส์ที่ดูแล้ววินเทจแบบทันทีอ่ะเหมือนแบบใส่ปุ๊บดูเก่าเลยใส่ปุ๊บดูวินเทจเลยอะไรเงี้ยถ้าใครอยากได้ลุคแบบนั้นเนี่ยต้อง34มิลดาราในบ้านเราหลายคนก็ใส่ที่เป็นนาฬิกาวินเทจที่เป็นไซส์อย่างนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นนาฬิกาวินเทจเนี่ยถ้าเราเข้าใจนะครับแล้วก็ใส่ในลุคของเขาที่เป็นวินเทจไม่ว่าจะแบบบางคนแต่งตัวแบบเนียบๆแต่งตัววินเทจแต่งตัวสไตล์ซาโทเรียลเงี้ยนาฬิกาเรือนนี้มันจะเสริมบุคลิกแล้วก็เสริมชุดของคุณเนี่ยให้มันเต็มให้มันดูดียิ่งขึ้นอีกใครที่ชอบมินิมอลอะไรเงี้ยใช้ได้หมดเลยเพราะด้วยความที่มันเป็น34มิลเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นตัวเด่นมันจะไม่เหมาะกับคนที่อยากใส่นาฬิกาให้มันเด่นแบบใส่ปุ๊บแล้วแบบทุกคนรู้ว่าฉันใส่โรเล็กอะไรเงี้ยไม่ใช่6694เป็นนาฬิกาที่ understate เป็นนาฬิกาที่เขาเรียกอะไรหน่อมแนมเก็บตัวเรียบแต่ว่าเมื่อไหร่ที่คนเห็นปุ๊บเนี่ยทุกคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเจ๋งว่ะเท่ว่ะคนนี้ sophisticated นะไม่ได้แบบดูเรียบธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยนั่นน่ะคือ feeling ของการใส่6694มันจะไม่บอกตะโกนบอกทุกคนว่าฉันใส่โรเล็กแต่มันจะบอกกับคนที่ชื่นชอบนาฬิกาด้วยกันหรือคนที่ชื่นชอบสไตล์ในการแต่งตัวเนี่ยให้เห็นว่าเฮ้ยคนนี้เขามีเทสในการเลือกนาฬิกาอันนี้ขอเห็นส่วนตัวนะบางคนอาจจะไม่เห็นด้วยแต่ถ้าถามว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นอะในราคาที่เริ่มต้นประมาณ 80,000 กว่าบาทมันคุ้มไหมผมว่ามันคุ้มมากอันที่หนึ่งคือเราได้โรเล็กซ์คำว่าโรเล็กซ์เนี่ยมันมีมูลค่าเป็นแสนอยู่ละมูลค่าของคำว่าแบรนด์โรเล็กซ์เนี่ย
มันคือการรับรู้ในระดับหลายแสนด้วยซ้ำหรืออาจจะเป็นล้านด้วยซ้ำอันที่2ความคุ้มอีกประการหนึ่งก็คือว่าในระหว่างทางเนี่ยเราแทบไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายกับมันเพราะฉะนั้นคนที่กลัวว่าแบบโหซื้อไปแล้วต้องเสียตังค์ตลอดเวลาทุกๆเดือนทุกๆปีไปเรื่อยๆเนี่ยไม่จำเป็นการล้างเครื่องบางคนบอกเฮ้ยต้องล้างเครื่องทุกปีสำหรับผมก็ไม่จำเป็นคือผมเคยถามช่างนาฬิกาเนอะเขาก็พูดตรงๆบอกว่าถ้ามันเดินตรงอยู่มันยังเก็บลานได้ดีอยู่ไม่ได้น้ำเข้าไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันก็คือถ้ามันเริ่มเดินไม่ตรงแล้วเนี่ยโอเคมาล้างเครื่องซึ่งมันอาจจะ3 ปี 5 ปีมันแล้วแต่การใช้งานแล้วแต่การแบบสมบุกสมบันของแต่ละเรือนอยู่แล้วแต่ความสบายใจที่จะต้องบอกทุกคนก็คือว่ามันซ่อมได้หมดไม่ต้องไปกลัวมันซ่อมได้จริงๆนะครับคือจะซ่อมถูกซ่อมแพงอีกเรื่องนะแต่มันซ่อมได้หมดเพราะฉะนั้นมันจะอยู่กับเราไปตลอดกาลอันที่3 value ของมันทุกวันนี้มันอาจจะเริ่มต้นสตาร์ทประมาณสัก 80,000 90,000 100,000อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วใน5 ปีที่แล้วเนี่ยราคามันต่ำกว่านี้อีกนะครับมันอยู่ประมาณเราอาจจะซื้อเรือนนี้ได้ประมาณ 50,000 ถึง 60,000 บาทเราก็ซื้อ6694ได้แล้วถ้าใครตามมาตลอดก็จะทราบเรื่องนี้ผมว่า3ประการนี้นอกเหนือจากความสวยงามความสวยความเรียบง่ายโดยรวมของเขาเนี่ยผมว่ามันเป็นอีกมุมมองหนึ่งซึ่งทำให้ Rolex Vintage 6694น่าสนใจมากๆนะครับเพราะฉะนั้นผมเข้าใจเนอะเพราะว่าเวลาจะซื้อของเนี่ยเราจะซื้อของเนี่ยเราต้องใช้ทั้งสมองซีกซ้ายและสมองซีกขวาคือใช้ทั้งอารมณ์และสมองในการตัดสินใจนะใครที่ชอบ694เนี่ยแน่นอนเรื่องอารมณ์คุณสมองซีกขวาของคุณเนี่ยมันเอียงไปหมดแล้วแหละมันชอบแล้วแหละมันรักแล้วแหละมันอยากได้แล้วแหละแต่มันก็จะมีสมองซีกซ้ายมาบอกแล้วว่าเฮ้ยจะดีเหรอซ่อมแพงไหมราคาเป็นยังไงมันแพงเกินไปไหมมันอย่างนู้นอย่างนี้ผมว่าคลิปนี้น่าจะตอบคำถามฝั่งซีกซ้ายได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่ผมพูดเมื่อกี้นี้ว่า 3-4 มิลมันไม่เล็กเนี่ยเวลาใส่แล้วมันเป็นยังไงนะครับครับและนี่คือ Rolex 6694นะครับเส้นผ่านศูนย์กลาง34มิลบนข้อมือของผมเส้นรอบวง 6.75 นิ้วนะครับหรือประมาณ17เซนติเมตรนะครับเพื่อนๆรู้สึกไหมมันไม่เล็กนะคือมัน34มิลก็จริงแต่มันแบบมันใส่สวยแบบ3.4มิลแล้วมันดูแบบดูเรียบดูมินิมอลแล้วก็ดูแบบดูคลาสสิกตลอดกาลอันนี้คือหน้าปัดสีเงินซึ่งผมรู้สึกว่ามันเรียบเท่มากนะครับสังเกตดูว่าตัวขาเนี่ยมันยื่นออกมามันก็เลยทำให้แม้มันจะเป็น34มิลเนี่ยแต่มันทำให้เวลาอยู่บนข้อมือเนี่ยแล้วมันดูแบบดูสมส่วนดูไม่ได้เล็กเกินไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกเรือนหนึ่งเรือนนี้เป็นหน้าปัดสี Sunburst Silver เหมือนกันเนอะแต่ว่าด้วยความที่เป็นหน้าปัดสีเฟดออกเป็นสีครีมแล้วก็ชุดเข็มสีทองมันก็เลยทำให้มันดูแบบดูวินเทจมากขึ้นอีกดูนวลดูวินเทจมากขึ้นอีกนะครับมันก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบอะไรที่คลาสสิกหรือชอบแต่งตัวสีเอิร์ธโทนอะไรเงี้ยก็จะเข้ามากกว่านะครับเรื่องต่อมานะครับก็จะเป็นเรียบเท่สีดำนะครับจริงถ้าใครใส่เชิ้ตดำอะไรเงี้ยนะหรือชอบแต่งตัวแบบสีดำสีขาวอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ยเรือนนี้แบบมันจะดูเท่มากเพราะมันจะดูแบบดูเรียบง่ายแต่ว่าด้วยความที่ชุดเข็มสีทองแล้วก็ตัวเป็นติ้งสีทองเนี่ยมันก็ยังมีความคลาสสิกอยู่ในตัวนะครับคราวนี้มาดูสายเหล็กบ้างลุคมันเปลี่ยนเลยเนาะคือผมว่าอันเนี้ยมันจะดูแบบยิ่งดูวินเทจหนักเข้าไปอีกคือสายหนังเนี่ยผมรู้สึกว่ามันยังร่วมสมัยนิดนึงแต่พอมันเป็นสายเหล็กแล้วเนี่ยมันเลยยิ่งดูวินเทจเข้าไปอีกขั้นหนึ่งเลยอาจจะด้วยหน้าปัดด้วยนะเรือนนี้หน้าปัดสีเขาเฟดออกเป็นแบบครีมทองแล้วนะครับเนี่ยผมว่ามันส่วนตัวเนี่ยเวลาผมมอง6694เนี่ยมันเป็นนาฬิกาที่คุ้มค่ามากๆเอาจริงนะคือถ้าเทียบราคาเทียบคุณภาพเทียบแบรนดิ้งเทียบแบบเอสเตติกความสวยเวลาที่มันอยู่บนข้อมือเราเนี่ยผมว่ามันเป็นราคาที่คุ้มค่ามากสมมติเราบอกว่าเฮ้ยเราเริ่มสะสมบัดเจ็ตมากขึ้นละเราอยากจะขยับไปเล่นรุ่นที่มันสูงขึ้นเป็นรุ่นที่เป็นเครื่องออโตเมติกบ้างใหญ่ขึ้นบ้างหรือเป็นรุ่นสปอร์ตเนี่ยราคามันก็ไม่หายไปไหนนะครับคือถ้าเราเก็บนานๆเนี่ยเผลอๆได้กำไรด้วยซ้ำเวลาขายต่อเพราะฉะนั้น6694เป็นนาฬิกาที่ผมแนะนำสำหรับใครที่อยากก้าวเข้าสู่โลกของ Rolex นะครับหรือใครที่อยากจะซื้อ Rolex เป็นเรือนแรกเรือนนี้แนะนำครับครับสำหรับวันนี้ผมนิดกับรายการ Time Machine ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ